เปลผ้าทอเนี่ยคือเปลอะไรหลายๆคนอาจจะไม่เคยพบไม่เคยเจอและไม่เคยเห็นเปลแบบนี้เปลผ้าทอเนี่ยก็คือเปลที่เป็นผ้าทั้งผืนไม่มีรูไม่มีร่องผืนใหญ่แค่ไหนก็ดูเอาสามารถปิดตัวแม่ค้าได้เลยและตัวเนื้อผ้าของเปลผ้าทอเนี่ยก็จะเป็นผ้าสำลีซึ่งจะมีความนุ่มและความนิ่มมากกว่าเปลตัวอื่นๆที่สำคัญเราเป็นผู้ผลิตเองทุกขั้นตอนเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงขายมาแล้วกว่า 8,000 ผืนมีหน้าร้านอยู่ที่โคราชนนทไทยลองมาสัมผัสผ้าดูได้